มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินกันนะคะทุกคนวงการตลกเศร้าเบียร์แก๊งข้าวปุ้นจากไปอย่างสงบหลังป่วยมะเร็งมาหลายปีนับเป็นข่าวเศร้าของวงการเมื่อล่าสุดเพจ Facebook คนรักตลกไทยได้โพสต์ภาพและข้อความอาลัยรักถึงตลกชื่อดังเบียร์แก๊งข้าวปุ้นที่ได้จากไปอย่างสงบหลังป่วยด้วยโรคมะเร็งมาหลายปีโดยระบุข้อความว่าหลับให้สบายครับพี่ชายขอบคุณรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่พี่มอบให้แฟนตลกแก๊งข้าวปุ้นปิดตำนานตลกวัยรุ่นเบียร์แก๊งข้าวปุ้นพี่เบียร์มีอาการป่วยมายาวนานแล้วหลายปีวันนี้ถึงเวลาที่พี่ได้พักกลับให้สบายนะครับภายหลังก็มีแฟนๆตลกได้เข้ามาคอมเมนต์แห่อาลัยและเสียใจต่อการจากไปของตลกคนดังกล่าวพร้อมชื่นชมผลงานเก่าๆที่เจ้าตัวได้สร้างความสุขเอาไว้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีมข่าวบันเทิงที่นี่ .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ